สวัสดีค่ะวันนี้มีเมนูคานาเป้อร่อยๆมาฝากอีกแล้วชื่อว่าคานาเป้ยำปลากระป๋องอร่อยเหาะเป็นเมนูที่มาจากโปเม่ภาค1 เล่ม 5วิญญาณจอมวุ่นกับคานาเป้แห่งวันวานซึ่งมีวัตถุดิบได้แก่ขนมปังแครกเกอร์ปลากระป๋องซอสมะเขือเทศพริกสดมะนาวหอมแดงและก็ผงปาปริก้าเมนูนี้สามารถหาวัตถุดิบได้ไม่ยากแล้วก็ทำได้ง่ายด้วยเอาละค่ะมาเริ่มขั้นตอนที่1กันหั่นหอมแดงพริกและมะนาวเราจะใช้หอมแดงทั้งหมด1หัวเอามาผ่าครึ่งแล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆโดยการหั่นหอมแดงในแนวตั้งโดยไม่ให้ขาดออกจากกันก่อนวางมีดในแนวขวางแล้วก็หั่นเป็นชั้นๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซอยหอมตามปกติเราก็จะได้หัวหอมซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วล่ะค่ะทำแบบเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับชิ้นที่เหลือเพราะเราจะใช้หัวหอมทั้งหมด1หัวเลยคราวนี้เราใช้หอมแดงที่หัวค่อนข้างใหญ่แต่ถ้าใครได้หอมแดงที่หัวเล็กมากก็สามารถเพิ่มจำนวนเป็นหลายๆหัวหน่อยก็ได้ค่ะหลังจากหั่นหอมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาซอยพริกต่อกันค่ะตามสูตรแล้วจะใส่พริกทั้งหมด2เม็ดซึ่งจะให้รสชาติเผ็ดนิดหน่อยสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่กินเผ็ดหรือว่ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้ค่ะยำปลากระป๋องของเราก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าใส่พริกลงไปหน่อยเนี่ยก็จะรสชาติครบเครื่องจิ๊ดจ๊าดสะใจยิ่งขึ้นค่ะหลังจากซอยพริก2เม็ดเอาไว้ใส่ในยำแล้วก็ให้หั่นพริกอีก1เม็ดเอาไว้เป็นเส้นเล็กๆไว้วางตกแต่งหน้าคานาเป้ใครที่ไม่กินเผ็ดก็สามารถเปลี่ยนเป็นใช้พริกหวานก็ได้สีสันสวยงามเช่นกันค่ะต่อมาก็มาหั่นมะนาวกันเราจะหั่นมะนาวเป็น3เหลี่ยมเอาไว้ตกแต่งหน้าคานาเป้วิธีการคือฝานมะนาวเป็นแว่นบางๆและหั่นออกมาเป็นชิ้น3เหลี่ยมแบบนี้ค่ะหลังจากหั่นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่2คือการปรุงรสปลากระป๋องให้อร่อยด้วยหอมแดงพริกและมะนาวผสมปลากระป๋องที่เป็นปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศ1กระป๋องเข้ากับหอมซอย1หัวเพิ่มความแซ่บซีดซาร์ด้วยพริกซอย2เม็ดเติมรสชาติด้วยซอสมะเขือเทศ4ช้อนโต๊ะเติมรสชาติให้เข้มข้นด้วยผงปาปริก้าครึ่งช้อนชาจากนั้นก็ถึงเวลาคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันใช้ช้อนบดปลากระป๋องให้เป็นชิ้นเล็กๆรสชาติของยำจะได้อร่อยทั่วถึงปิดท้ายด้วยการเพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดด้วยน้ำมะนาวอีกครึ่งช้อนชาเราก็จะได้ยำปลากระป๋องสุดอร่อยพร้อมสำหรับไปใส่หน้าคานาเป้แล้วมาถึงขั้นตอนที่3แล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายใส่ยำปลากระป๋องบนแครกเกอร์แต่งหน้าด้วยมะนาวฝานและพริกก่อนอื่นก็มาเตรียมแครกเกอร์ยำปลากระป๋องจะเข้ากันได้ดีกับแครกเกอร์ที่เป็นรสเค็มหรือรสชีสนะคะใส่ยำปลากระป๋องบนแครกเกอร์ชิ้นละประมาณ1ช้อนชาจากนั้นตกแต่งหน้าตาด้วยพริกแดงที่หั่นเอาไว้เป็นเส้นๆแล้วตัดด้วยสีเขียวสดใสของมะนาวที่เราฝานเอาไว้เป็น3เหลี่ยมนำไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมแครกเกอร์และยำปลากระป๋องเสร็จแล้วค่ะคานาเป้ยำปลากระป๋องอร่อยเหาะแซ่บซีดอร่อยจี๊ดจ๊าดทุกคำ